สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้ววันนี้เราจะมาสอนวิธีทำกระโปรงยาวตัวนี้กันหรือที่เรียกว่า Maxi Skirt โดยตัวนี้นะคะทำง่ายมากโดยไม่ต้องวาดแพทเทิร์นเลยเราจะมาสอนตั้งแต่วิธีการหาค่าว่าเราจะตัดผ้าที่เท่าไหร่กันโดยเราจะใช้สะโพกของตัวเรานั้นเป็นหลักและเราก็จะมาสอนวิธีการเย็บกระโปรงตัวนี้ด้วยต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เราได้มีการอัดวิดีโอวิธีการเย็บเท่ากับขนาดจริงแต่เนื่องจากไฟล์มีปัญหาเราก็เลยมาทำการอัดวิดีโอใหม่โดยเราจะมีการจำลองการเย็บโดยการปรับสเกลให้เป็น1:2เท่ากับขนาดจริงก่อนรับชมวิธีการทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆออกมาให้ด้วยนะคะมาหาค่ากันว่าแต่ละชั้นเราจะตัดผ้าที่ความกว้างหรือความยาวเท่าไหร่กันเราจะมาเริ่มที่ชั้นแรกกันก่อนชั้นแรกเราจะตัดความกว้างโดยนำสะโพกมาหาร2เช่นสะโพกของเราได้94มาหาร2ก็จะได้47เซนติเมตรและเราก็จะนำมาบวกกับ15เซนติเมตรก็จะได้ทั้งหมด62เซนติเมตรและมาบวกกับอีก2เซนติเมตร2เซนติเมตรนั้นมาจากไหนก็มาจากค่าเผื่อเย็บข้างละ1เซนติเมตรเท่ากับว่าเราจะตัดความกว้างชั้นที่1อยู่ที่64เซนติเมตรเรามาดูความยาวของกระโปรงตัวนี้นะทุกคนเราจะทำความยาวกระโปรงอยู่ที่94เซนติเมตรความยาวชั้นที่1เราจะทำอยู่ที่21.5และก็บวกกับอีก 2.5 สำหรับพับใส่ช่องยางเราจะใช้ยางอยู่ที่ 1.3 เซนติเมตรและก็บวกกับอีก1เซนติเมตรก็คือค่าเผื่อเย็บทางด้านล่างเท่ากับว่าชั้นที่1เราจะตัดความยาวอยู่ที่25เซนติเมตรต่อไปเรามาหาความกว้างของชั้นที่2กันโดยให้นำค่าความกว้างของชั้นที่1ที่ยังไม่รวมเผื่อเย็บนะทุกคนมาคูณกับ 1.5เช่นของเราใช่ไหมได้ความกว้างชั้นที่1อยู่ที่62เซนติเมตรก็นำมาคูณกับ 1.5 เซนติเมตรเราก็จะได้ทั้งหมด93เซน93เซนและนำมาบวกกับ2เซนติเมตรก็คือค่าเผื่อเย็บข้างละ1เซนเราก็จะได้ความกว้างของชั้นที่2เท่ากับ95เซนติเมตรต่อไปความยาวของชั้นที่2อยู่ที่31.5และเราจะนำมาบวก1เซนติเมตรกับอีก1เซนติเมตรก็คือค่าเผื่อเย็บทั้งด้านบนและด้านล่างเท่ากับว่าความยาวชั้นที่2เราจะตัดอยู่ที่33.5เซนติเมตรต่อไปชั้นที่3ความกว้างของชั้นที่3มาจากไหนก็คือมาจากความกว้างชั้นที่2ที่เรายังไม่ได้เผื่อเย็บนั่นเองเช่นของเราได้93ก็นำ93มาคูณกับ 1.5 ก็จะได้139.5และนำมาบวกกับอีก2เซนติเมตรก็คือค่าเผื่อเย็บเท่ากับว่าความกว้างของชั้นที่3เราจะได้141.5ความยาวของชั้นที่3อยู่ที่41.5และค่าเผื่อเย็บด้านบนอีก1เซนติเมตรพร้อมกับพับชายกระโปรงอีก3เซนติเมตรเท่ากับว่าชั้นที่3เราจะตัดความยาวอยู่ที่45.5เซนติเมตรเมื่อทุกคนคำนวณค่าต่างๆได้เรียบร้อยแล้วก็ให้ไปตัดผ้าโดยตัดผ้าก็คือชั้นละ2ชิ้นชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังส่วนใครที่สะโพกไม่เกิน94เซนติเมตรและไม่อยากหาค่าใหม่ก็สามารถใช้ค่าที่เราคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วไปตัดผ้าได้เลยเมื่อตัดผ้าเสร็จแล้วนะก็มีชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3โดยให้นำชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3ด้านบนมาเย็บรูดนะทุกคนวิธีการเย็บรูดนะก็ปรับความตึงของได้ไปอยู่ที่ระดับ1และปรับความยาวฝีเข็มไปอยู่ที่ระดับ4.5แล้วก็เย็บโดยให้เย็บเป็นเส้นตรงทั้งหมด2เส้นนะทุกคนเราก็ทำการเย็บชิ้นที่2แล้วก็ชิ้นที่3เรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะมาสอนวิธีการรูดชิ้นส่วนต่อเข้าด้วยกันเดี๋ยวเราจะทำชิ้นที่1แล้วก็ชิ้นที่2ก่อนให้นำชิ้นที่1แล้วก็ชิ้นที่2มาแบ่งครึ่งแล้วก็ให้ทำสัญลักษณ์แบ่งครึ่งเอาไว้ให้นำผ้าด้านถูกกับด้านถูกมาชนกันแล้วก็ให้ใช้เข็มหมุดปักโดยให้กึ่งกลางที่เราขีดเอาไว้ชนกันแล้วก็ให้จับปลายเส้นได้โดยให้ลูดผ้าชั้นที่2ให้เท่ากับชั้นที่1โดยให้ทำทีละฝั่งโดยทำด้านหนึ่งให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทำอีกด้านหนึ่งเมื่อลูดเสร็จแล้วให้นำไปเย็บเมื่อเย็บเสร็จแล้วนะทุกคนถ้าทุกคนเห็นเป็นเส้นได้ที่เราเย็บรูดเอาไว้ตอนแรกนะโผล่ออกมาเราก็ทำการเลาะเส้นได้นั้นออกมาได้เลยนำชั้นที่3มาลูดเข้ากับชั้นที่2โดยให้ทำตามขั้นตอนแบบเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะทุกคนให้นำไปเย็บโพ้งส่วนที่เราต่อกันใครไม่มีจักรโพ้งก็สามารถใช้ลายซิกแซกก็ได้นะ
แล้วก็นำผ้าด้านถูกชิ้นหลังแล้วก็ชิ้นหน้ามาประกบกัน แล้วก็นำไปเย็บด้านข้าง เมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมไปเย็บโค้งหรือเย็บซิกแซกเพื่อกันผ้าลุ่ยด้วยนะทุกคน ต่อไปเราก็จะมาเย็บช่องสำหรับใส่ยางกัน อันนี้เราเผื่อผ้าสำหรับทำช่องใส่ยางเอาไว้อยู่ที่ 2.5 เซน เราก็จะนำไปรีดโดยพับครั้งแรกเราจะพับลงมา1เซนติเมตรและครั้งที่2เราก็จะพับลงมาอีก 1.5 เซนติเมตรให้นำไปเย็บโดยให้เว้นช่องเอาไว้สำหรับใส่ยางด้วยนะทุกคน ให้นำยางยืดมาร้อยเข้ากับช่องที่เราเย็บ เราจะตัดความยาวของยางยืดเท่ากับเอวลบ 5-8 เซนติเมตรเมื่อเราร้อยยางยืดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เย็บยางยืดต่อเข้าด้วยกันแล้วก็เย็บปิดช่องที่เราเว้นเอาไว้สำหรับใส่ยางยืดขั้นตอนสุดท้ายแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเย็บชายกระโปรงกันเราจะเย็บเท่ากับที่เราเผื่อชายกระโปรงเอาไว้3เซนติเมตรครั้งแรกเราจะพับลงมา1เซนติเมตรและเราก็จะพับไปอีก2เซนติเมตรเราก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนส่วนรูปนี้เป็นกระโปรงขนาดจริงที่เราเย็บออกมาก่อนหน้านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนี้นะทุกคนสำหรับวิดีโอหน้าเราจะมาทำอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ค่ะ